พี่จะมีโครงการที่พี่ตั้งขึ้นมากับเพื่อนชื่อว่าฝอยอโปรเจกต์ย่อมาจากอะไรรู้ไหมย่อมาจากฝักโปรเจกต์มึงแต่คนนี้เคยได้กับคนนี้แล้วนะแล้วไงตอนนี้กูได้กูต้องคุยเรื่องตลกว่ะแล้วถึงจะมีเซ็กซึ่งถ้าเราต้องการแบบคนที่แบบไม่เคยผ่านมือใครมาเลย no you have to live with yourself แล้ว from your experience พี่รู้สึกยังไงบ้างอะ ก็ชอบนะก็ชอบนะ Hello Hello and welcome to Ask Kim Teacher เย้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนี่นะคะเราขึ้นโปรไฟล์ IG ต่างๆนะคะพี่ต้นคะจะขอเข้าคำถามที่แบบทันทีทันใดเลยนะอ่าฮะรู้จักเซ็กส์ได้ยังไงคะรู้จักเซ็กซ์ได้ยังไงใช่ไหมมันเริ่มมาจากการดูหนังก่อนหมายถึงแบบหนังปกติเราก็จะมันก็จะมีฉากเซ็กซ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราอยากรู้ลึกจริงๆแล้วก็ไปดูพร yeah นั่นแหละก็เป็นวิธีเริ่มต้นแล้ว from your experience พี่รู้สึกยังไงบ้างคะก็ชอบนะก็ชอบนะ แล้วทุกวันนี้ยังดูอยู่ไหมคะทุกวันนี้ยังดูอยู่แล้วเอาจริงๆครั้งแรกที่เราดูตอนเด็กๆจนถึงทุกวันนี้รู้สึกว่ามี mindset หรืออะไรเปลี่ยนไปไหมเกี่ยวกับ porn เปลี่ยนไปรู้สึกว่ามันแบบมันสเตจอะตอนเด็กๆไม่ได้คิดว่ามันไม่ใช่ตอนเด็กไม่ได้คิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าคือต้องบอกด้วยความที่เป็นเกย์ด้วยอะเนาะมันก็จะไม่มีใครมาสอนเรื่องเซ็กส์เราถูกปะเราก็จะอาศัยจากการแบบว่าเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตหรือดูหนังโป๊อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ไปนั่งอ่านเขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เหมือนในหนังโป๊นะคือมันไม่ได้ all แบบ go well อะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีการ struggle การอะไรคือในหนังโป๊มันดูแบบอุ้ยแบบทุกอย่างมันแบบไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือการแสดงอะใช่แล้วคนลืมไปแล้วเขาคิดว่าพอคนที่ดูหนังโป๊เยอะปัญหาที่เขามีคือพอมาเอาคู่จริงมันไม่เหมือนหนังโป๊คู่จริงมันก็จะสมูทได้บางครั้งมาเวลาแต่หนังโป๊คือทุกอย่างแบบอาจูจิก็คือเยอะอย่างกระถังนึง แล้วก็เที่ท่าต่างๆมุมต่างๆมันดูไนท์แล้วทุกคนดูเอนจอยตลอดเวลาแต่ว่าวันที่ได้มา experience having sex จริงๆอ่ะมันก็คืออีกแบบหนึ่งมันไม่เหมือนในพรแล้วก็รู้แล้วพรมันเป็นการ acting บางทีเขาก็ร้องให้มันดังไปมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าว่าแต่พรเลยหนูก็ acting บางที บางทีมันก็ร้องเกินกว่าเขาเป็นจริงมันก็ต้องมีบ้างเพื่อ satisfy เขาเราก็ต้อง acting บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเป็นการเทิร์นตัวเองออนด้วยนะบางทีพอเราเงียบไปแล้วกูก็ไม่ได้เทิร์นออนแต่พอเราแบบ acting ไปเราก็ยิ่งเทิร์นออนเองด้วยไม่อยากรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่อันนี้ไม่นับต้องมีแฟนนะคะแต่หมายถึงว่าอะไรคือสิ่งที่ crazy ที่สุดหรือ wild ที่สุดที่พี่เคยทำในคลับเคยอยู่ทำไมทำเป็นคนแบบนี้ฉันก็เคย ก็จะมีแบบว่าชุดเล็กบ้างในขับอ่ะพี่แบบว่าเมคเอาบ้างอะไรอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย Where ต่อหน้าผู้ไม่ต่างประเทศเราก็จะกันที่แบบคนไม่รู้จักเราหน่อยไงเดี๋ยวเขาเอาไปเมาส์ไงนึกออกมาจริงอ่ะเหมือนที่อยู่เมืองไทยที่ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยอยู่เมืองไทยทำไม่ได้แบบทำในระเบียงก็คิดแล้วคิดอีกอย่างเงี้ยแบบมันทำไม่ค่อยได้อ่ะคนถ่ายรูปมาแล้วแบบถ้าอยู่ต่างประเทศแบบฟรีในรถนี่วายไหมในรถธรรมดาแล้วเนาะหนูไม่เคยมีพี่เคยในรถชุดเล็กพี่เคยในรถชุดเล็กเหมือนกันในรถมีบ้างระหว่างเขาขับรถปะระหว่างเขาขับรถก็เคยมีตอนติดไฟแดงแล้วก็แบบแขนก่อนสมมติเริ่มติดละก็ค่อยก้มอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างให้มันแบบพี่มีทิปให้หนูไหมถ้าเกิดพี่จะแบบเรื่อง BJ ซึ่งบอกบางทิปนะบางคนเขาจะมีวิธี stroke หรือมีวิธีการจับแบบเส้นสองสลึงอะไรอย่างเงี้ยเขามีเยอะมากพี่มีแบบทิปเป็นพิเศษปะเราว่ามันก็ต้องแบบแย่ๆก่อนปะแบบใช้ปากแตะๆก่อนแย่ๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนเน้นไปแล้วก็อมเลยแต่มันต้องแบบมีการแบบเล่นแบบนิดนึงหรือเอาเขากระพุ้งนี้กระพุ้งซ้ายกระพุ้งขวาบ้างแล้วก็ค่อยวนตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบนิดนึงกลับไปในอดีตหน่อยHow was your first time ใช่ไหมก็เจ็บอะโอเคนี่ก่อนจริงกันแล้วสิแล้วไม่มีความตื่นเต้นไม่มีความอะไรยังไงถ้าเกิดให้อธิบายอะมันมีความมันก็ตื่นเต้นแต่มันก็จะแบบว่าเงงะแย่กว่าจะเข้าก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความแบบมันเจ็บแล้วพี่ยอมแพ้ไหมคะไม่ยอมสิไม่ยอมสิไม่มีใครเคยยอมเลยทุกคนที่มาที่นี่คือแบบว่าไม่ยอมใช่เจ็บท่านี้เปลี่ยนท่าไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปต่อกันมันก็ต้องสู้อันนี้ขอถามในเชิงของเทคนิคเลยนะคะตอบไม่เป็นไรมันมีท่าไหนที่เจ็บเป็นพิเศษและท่าไหนที่สบายเป็นพิเศษไหมเราว่าท่านั่งอะสบายใครนั่ง
ไอ้นั่งไงแล้วหันทางไหน ไม่คือฉันหันได้หลายทางไงก็รู้ว่าแบบว่าเนี่ยแป๊ดเพราะว่าถ้าเกิดเอียงนิดนึงมันก็แตกต่างแล้วนะคือนั่งท่าอย่างนี้หรืออย่างนี้หรือตรงๆหรืออย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยบ้าไปแล้วก็เอ็นอย่างเงี้ยนิดนึงหน้าเขาก็อยู่นี่ไงโอเคเอ็นอย่างเงี้ยสบายใช่ไหมคะอันนั้นคือสบายเราคอนโทรลได้อะไรได้หรือบางทีแบบว่าหรือมันหลุดมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบใส่เข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จัดการของเราได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าปกติแบบเรานอนเขานอนทับเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ก็ได้หรือไม่ได้คะมันก็ได้บางทีมันก็เจ็บแต่ว่าบางทีมันก็ได้มันแล้วแต่โพสิชันหรือบางทีเราไม่ได้มีนานๆอ่ะมันก็เจ็บเหมือนกันอะไรเงี้ยอะไรที่มันปกติที่คนอาจจะทำในเรื่องของเซ็กส์ที่เราไม่เทิร์นออนเลยที่มันไม่ได้แปลกเกินไปเช่นร้องเสียงดังพูดไม่ชอบไม่ชอบพูดถ้าเกิดเขาถามว่าชอบไหมครับอย่างเงี้ยได้อยู่หรืออย่างเพื่อนเรามีอยู่คนหนึ่งมีวันหนึ่งนะก็แบบว่ามึงต้องมีเซ็กอะมึงคุยเรื่องตลกกันปะเซ็กก็ฮะนึกว่ากูต้องคุยเรื่องตลกว่ะแล้วถึงจะมีเซ็กคือแบบไม่ใช่ปะไม่ใช่ปะไม่ใช่ปะเราว่าอันนี้ประหลาดคุยตลกหรือเปล่าเราว่าอันนี้ประหลาดสำหรับเราแต่เราไม่รู้ว่าอาจจะมีคนที่เขาชอบเวนี้แต่เราว่ามันประหลาดมันจะแบบฝรั่งวันที่มันคุยกันแต่มันไม่ได้คุยกันแบบวันนี้กินข้าวมันหรือยังมันไม่ได้คุยแบบนั้นคือมันจะมีการคุยแบบฉันชอบน้องฉันชอบอะไรทำนี้เท่จังเลยมันจะมีแบบประโยคที่ยาวกว่าแค่แบบ yes and no ใช่ว่าคนไทยทำไม่เท่ากับฝรั่งฉันก็ไม่เคยได้ฝรั่งฉันเคยได้ฝรั่งครั้งเดียวเองแล้วเขาไม่คุยเหรอไม่คุยเขาบอกนิดนึงว่าแบบก็ยังคุยอยู่นะเขาคุยแรกๆเขาบอกว่า I'm actually drunk so I might not perform well ให้เราเขาบอกเขาบอก heads up ไว้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วพี่ว่า drunk มีส่วนในการทำให้มันแข็งหรือไม่แข็งมากน้อยแค่ไหนคะแล้วแต่ความเมาปะแล้วแต่ความเมาใช่พี่ว่า drunk sex มันยังไงถ้าเปรียบเทียบกับ non drunk sex ถ้ากับแฟนก็โอเคนะแต่ถ้ากับคนอื่นเราเคยก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนแบบตื่นขึ้นมาแล้วมันกลัวมากเว้ยเพราะมันไม่รู้ว่าแบบไอ้เชี่ยเมื่อคืนใส่ถุงยางหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือมันจะมีความแบบมันจะมีความกลัวอะไรตรงนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าในเรื่องของความรู้สึกหรือความมันหรืออะไรเราว่าบางทีก็อาจจะมันบางทีก็จะแข็งไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบว่า good and bad side ใช่ Fun fact รู้หรือไม่สาเหตุที่จู่ๆไม่แข็งจากการดื่มจนเมาเกินไปนั่นเป็นเพราะปริมาณแอลกอฮอล์ที่มากเกินไปจะลดการไหลเวียนของเลือดเมื่อดื่มแอลกอฮอล์อย่างต่อเนื่องร่างกายจะเกิดภาวะขาดน้ำซึ่งมีผลต่อเลือดที่ไหลเข้าออกจากองคชาตรวมถึงการแข็งหรือหดตัวของเจ้าโรคนั่นเองค่ะแล้วโมเมนต์ที่เมาแล้วเราไม่แน่ใจว่าเราแบบได้ protect หรือเขาอะไร protect กันเนี่ยมีวิธีแก้ยังไงบ้างคะมันเป็นเทคนิคอะไรหรือเปล่าจำได้เลยว่าครั้งแรกกลัวมากเราก็เสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อนก็บอกว่าเฮ้ยแบบสมมติว่ามีเซ็กส์แล้วไม่ได้ป้องกันอย่างเงี้ยทำยังไงเขาก็บอกว่าให้ไปตรวจเลือดแล้วก็เราต้องกินยา PEP ตัวหนึ่งมันคือ post หลังจากที่เรา expose กับเชื้อโรคอะไรเงี้ยเราต้องกินภายใน72ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนที่จะกินเลือดเราต้องเป็นลบก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปตรวจเลือดก่อนไปตรวจเลือดว่าแบบเลือดอยู่ลบนะแล้วอยู่ก็กินยา PEP ไปอะไรเงี้ยกินไปประมาณ28วันอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปตรวจอีกทีนึงแล้วก็จะได้ make sure ว่าimage นั้นน่ะเราปลอดภัยแล้วอะไรเงี้ยก็คือถ้าเกิดรู้สึกว่าหลังจากเรามี one night stand หรือมีเซ็กที่เราไม่รู้ว่าเราป้องกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเรารู้เลยเราไม่ได้ป้องกันเนี่ยเราอยากจะ protect ตัวเองอ่ะต้องมีหน้าต่างของมันที่จะทำยิ่ง react เร็วยิ่งดี PEP คือยาฉุกเฉินที่กินภายใน72ชั่วโมงหลังจากรู้ว่าเสียงได้รับเชื้อและยังมียาอีกชนิดที่ต้านไวรัสและป้องกันการติดเชื้อ HIV นั่นก็คือยา PrEP สำหรับผู้ที่เริ่มใช้เพื่อเตรียมไว้ก่อนจะมีโอกาสสัมผัสเชื้อโดยผู้ใช้จะต้องไม่มีเชื้อ HIV เช่นกันดังนั้นจึงต้องตรวจเลือดก่อนและรับยาตามคำแนะนำของแพทย์ค่ะแล้วพอพี่ไปตรวจเนี่ย what's the feeling แบบไปแบบที่ไหนมันก็เขินอยู่เหมือนกันนะตอนนั้นเราก็แบบเข้าวงการแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นนักร้องแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบพี่รู้ไหมหนูก็เหมือนกันแบบหนูเป็นคนที่เป็นตรวจโรคบ่อยเพราะแบบ paranoid นิดนึงอ่ะก็เลยแบบพอไปตรวจแล้วทุกครั้งอ่ะต่อให้เราใส่แมสใส่หน้ากากมันก็จะมีความจำเสียงเราได้อะฉันจะพูดเบาที่สุดเลยเราจะawkwardแล้วเราก็จะแบบอยากให้มันเสร็จไปรีบๆที่สุดเลยอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบมันก็จะเขินๆอายๆนิดนึงมันก็จะแบบโอ้ my god แบบกูเกลียดความรู้สึกนี้อะไรอย่างเงี้ยที่จริงเนี่ยคือถ้าเกิดเราไปตรวจโรงพยาบาลหรือคลินิกมันก็มีความอายกันบ้างปกติมากคือขนาดตัวฉันไปตรวจบ่อยฉันก็มีอายบ้างแหละแต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มอายน้อยลงแล้วเพราะไปตรวจบ่อยเหลือเกินจริงๆมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติแหละเนาะแต่ว่าเข้าใจมันก็มี
หลายๆคนก็ยังมีความอายอยู่ฉันมีโซลูชัน ยังไงคะ สำหรับคนที่อาย อุ๊ยกูจะควักอะไรออกมาอุ๊ยคลอดออกมานะคะ นี่นะคะนี่เป็นเครื่องตรวจนะคะซึ่งชุดนี้แนะนำมากเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะสามารถตรวจ STI ได้ที่บ้านทุกคนคือไม่ต้องลากตัวเองออกไปที่โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกสามารถตรวจเหมือนกับ ATK ได้เลยอะแต่ตัวนี้นะคะตรวจที่บ้านก็สามารถส่งเข้าไปใน lab แล้วเขาก็จะเราเนี่ยก็สามารถเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตได้ว่าผลจะเป็นยังไงบ้างซึ่งตัวนี้ซื้อเก็บไว้ที่บ้านก็คือไม่เสียหายนะคะแล้วตัวนี้นะคะตรวจได้มากกว่าไปตรวจฉีกเพราะมันได้ทั้ง14ชนิดเลยนะคะขึ้นตรงนี้เลยนี่คือสามารถตรวจกับชุดนี้ได้แล้วไม่ต้องห่วงนะคะบางคนเนี่ยฉันรู้ว่าคอนเซิร์นแบบว่าแล้วฉันตรวจกับแบบชุดตรวจอย่างนี้มันจะเหมือนกับไปโรงพยาบาลหรือเปล่าหรือไปคลินิกหรือเปล่า accurate หรือเปล่า accuracy นะคะสูงมากๆเลยแบบ 97% up เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแบบเหมือนกับเราไปตรวจโรงพยาบาลเลยนะคะฉันรู้สึกว่าอย่างน้อยๆก็คือเป็นเบสแรกที่เราสามารถตรวจได้ถ้าเกิดมีอะไรหลังจากนั้นก็ไปปรึกษาแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับยูเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นแบบเบสแรกที่สามารถตรวจได้เองที่บ้านง่ายๆเลยค่ะแล้วว่าใครที่แบบ sexually active มากๆเนาะมีติดไว้ดีกว่าเผื่อมันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วแบบจิ้มซะหน่อยละกันมันเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราว่าดีแล้วอีกอย่างหนึ่งฉันบอกเลยนะมันเซฟไทม์คือมันเซฟไทม์ตรงที่ว่าพอบางทีเราต้องแบบนัดเวลาไปตรวจไม่ว่าจะเป็นคลินิกหรือสถานที่แบบโรงพยาบาลต่างๆมันก็จะแบบต้องเอาตัวไปคือยูต้องเอาตัวไปต้องไป identify กับ IDแบบยูก็เคยไปมันก็ต้องบอกแบบต้องให้ ID การ์ดต้องรู้ว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเพราะตัวนี้มันก็เลยเป็นการanonymous หน่อยก็จะเป็นแบบไม่ต้องแบบมาบอกตัวว่าเป็นใครแล้วก็อีกอย่างเนี่ยสามารถซื้อได้หลายกล่องนะคะถ้าเกิดใช้แล้วแบบว่าอีกเดือนหนึ่งเปลี่ยนพาร์ทเนอร์หรืออะไรเงี้ยมันก็สามารถตรวจได้เรื่อยๆเลยถ้าใครสนใจนะคะชุดตรวจตัวนี้นะคะแล้วก็สนใจเกี่ยวกับ sexual productive health นะคะแล้วก็ sex เนี่ยสามารถไปอ่านเพิ่มเติมในเพจ Facebook ได้เลยค่ะตรงนี้เลยค่ะเพศสุภาพนะคะแนะนำจริงๆทุกคนฉันรู้สึกว่าถ้าเกิด UI นี่คือแบบเป็นโซลูชันอันแรกของยูเลยนะคะก็ลองตรวจไปก่อนนะคะตัวนี้เลยซึ่ง14ชนิดมันคือว้าวมากฉันรู้สึกว่านี่เป็นอะไรที่ล้ำมากจริงๆแล้วการทำ Sex Ed ของชาเนี่ยมันดูมีความหมายที่ชาสามารถแนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมและตัวนี้คือสำคัญต่อ your sex health มากเลยค่ะถ้าใครอยากได้ชุดนี้นะคะเราก็มีแจกฟรีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจก็สามารถไปที่เพจได้เลยค่ะเพจนะคะเพศสุภาพค่ะแล้วก็ไปดูกติกาตรงนั้นนะคะมีอะไรที่โนโกสำหรับพี่เปาถ้าเกิดเพื่อนมีอะไรกับคนหนึ่งเราสามารถมีต่อได้ไหมพี่มีกฎอะไรแบบนี้ไหมคะไม่ได้ยิ่งวงการเกย์นะเธอมันไม่ได้หรอกอยากรู้ไม่งั้นอยู่จะไม่งั้นอยู่จะทานใครไม่ได้เลยถ้าอยู่มีคอนดิชั่นตรงนั้นเข้าใจปะเพราะเพื่อนคนหนึ่งกินไปแล้ว100 คนก็100 คนอย่างนี้ไม่ได้คนนี้เคยทานคนนี้มาแล้วซึ่งถ้าเราต้องการแบบคนที่แบบไม่เคยผ่านมือใครมาเลยNo you have to live with yourself มันจะเป็นวงการเก้งนะนึกออกปะมันไม่มีทางแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยมันแคบอะมันคือแบบแล้วหนูก็คิดอยู่เพราะว่าด้วยความที่มันกับหนูกับเพื่อนผู้หญิงใช่ไหมมันก็จะมีว่าฉันกินคนนี้แล้วเธอห้ามกินมันเป็นอะไรที่ไม่ต้องพูดด้วยซ้ำมันรู้กันเองเพราะไม่งั้นมันจะเสียใจเยอะมากแต่ด้วยความที่อาจจะช้อยส์แบบพูของเรามันใหญ่กว่าเพราะเป็นผู้ชายมันเยอะเหลือเกินที่กินได้อย่างเวลาเราเดทใครมาใช่ไหมแล้วเราเพื่อนก็จะแบบมึงแต่คนนี้เคยได้กับคนนี้แล้วนะแล้วนี่แล้วไงตอนนี้กูได้ก็คือจบปะก่อนที่มันแค่แบบเนี้ยแล้วแค่มันก็ต้องกินแบบวนกันนิดนึงบางทีที่แบบยิ่งซิงเกิลไลฟ์แล้วทุกคนซิงเกิลในกรณีที่ซิงเกิลนะเจลซี่เลเวลไหนอะของพี่ไม่เลยพี่จะมีโครงการว่าอย่างน้อยถ้าเราไม่ได้ทานแต่เพื่อนเราได้ทานเราโอเคแล้วเราก็มาเมากันเป็นยังไงแซ่บหรือเปล่าเหมือนเราฝากเขาทำหน้าที่แทนเราอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะพี่จะมีโครงการที่พี่ตั้งขึ้นมากับเพื่อนชื่อว่าฝอยอโปรเจกต์ย่อมาจากอะไรรู้ไหมย่อมาจากฝักโปรเจกต์คือสมมุติว่าเราชอบอย่างมันจะมีผู้ชายหลายคนอย่างเพื่อนชนีอย่างเงี้ยบอกว่าไปชอบเก้งแบบมึงไม่น่าใช่ทางกูแล้วส่งให้เข้าโปรเจกต์ของมึงไปเข้าโปรเจกต์ฝากไปอย่างน้อยมันไม่ได้เพื่อนเก้งได้ก็ยังดีคือไม่ได้เสียเปล่าไม่ใช่คนนี้ไปอย่างน้อยพวกเราสักคนได้กินเขาใช่คือถ้าเราบิดเดอร์ไปเราแบบเจลัสไปมันไม่มีประโยชน์เทิร์นให้มันเป็นเรื่องแบบอะไรอย่างนี้ไปดีกว่าคือถ้าเรามานั่งบิดเดอร์แบบอุ้ยคนนี้กูชอบมึงห้ามเอาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบหนูชอบโครงการนี้ชอบดีมาโครงการนี้เลิศเนาะหนูว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่แบบดู make sense ดูแบบ FY Projectสุดยอดเลยหนูชอบโครงการนี้นะคะหนูก็อยากเข้าร่วมเหมือนกันนะจริงวันไหนนะสมมติว่าแบบเฮ้ยมีอะไรก็ส่งมาฝากว่าชาพี่ฝากเข้าโครงการหน่อยแล้วหนูเป็นอะไรไม่ใช่ทางหนูก็ฝากเข้าโครงการพี่ว่ามันดีนะแล้วควรจะมี attitude กันแบบนี้หรือเปล่าแล้วหนูว่าโครงการนี้มันดียังไงรู้ไหมเพราะว่าหลายโครงการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ค่อย sustainable มันไปอยู่ไม่ค่อยรอดหลายโครงการอยู่ไม่ค่อยรอดแต่หนูว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการที่อยู่รอดนะฉันมีนะแบบว่า
ไปอย่างไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยใครก็ได้ whoever ในกลุ่มดีลมาเลย คนนี้แล้วดีลเข้าโต๊ะก่อนแล้วค่อยมาดูว่าเขาชอบใครในโต๊ะเรา อารมณ์เหมือนแม่เรานิดนึง ใครเป็นคอมเมนต์นะว่าเคยเจอแบบ ใครเป็นคอมเมนต์นี้ คือเราไม่รู้ว่ามันจะดวงมันจะ ใช่ เจอใคร ใช่ มันจะคอนเนคกับใครอะเนาะ ถูก แต่อย่างน้อยๆคือมาอยู่ในกลุ่ม มึงมาอยู่โต๊ะก่อน เพราะถ้าเกิดไปอยู่ไกลมันเดี๋ยวมันหาย ใช่เดี๋ยวมันหายเราเจอของที่ดีแล้วมานี่ก่อนชิมไปก่อนแล้วเธอจะชอบคนไหน เธอค่อยๆบอกมาแต่ว่าเราลากเข้าโต๊ะเราก่อน นี่คือคนมีความคิด ฉันเป็นคนมีความคิด บวก open minded เห็นไหมถึงแม้ว่าเราสมมติว่าเราไม่ได้แต่อย่างน้อยอุ๊ยเพื่อนมันถ่ายรูปมาถ้าเด็กเห็นก็โอเคอะไรเงี้ยนึกออก มันจะ ปะ something เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบ bitter เราไม่ได้เขาแล้วเราไม่ได้เอาเลยหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยมันคือไม่มีอะไรได้เลยนะ ใช่ มันมีแต่ลบมันคือศูนย์นะแต่เกิดเพื่อนเราได้อย่างน้อยเพื่อนเรามีความสุข ใช่เพื่อนเรามีความสุขเราก็แฮปปี้หรือถ้าเกิดว่าสมมติได้มาแล้วไม่เลิศเราก็รู้ว่าโอ๊ยหล่อแต่ว่าเซ็กไม่เลิศอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องเสียดายเลยเสียใจ ใช่ ก่อนจากกันไปช่วยฝากเมสเซจอะไรให้คนดูได้ไหมคะอะไรก็แล้วแต่ ก็จริงๆอยากฝากเรื่องสุขอนามัยมากกว่าอย่างที่เราคอนเซิร์นกันวันนี้เนาะคือไม่ว่าคุณจะมีเซ็กส์กับคนที่รู้จักหรือว่าone night stand totally stranger อะไรก็แล้วแต่เรารู้สึกว่าก็ควรคอนเซิร์นเรื่องความปลอดภัยนิดนึงก็คือแบบอีเตอร์แบบตรวจเลือดใส่ถุงยางหรือทานเพลฟหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือชุดตรวจอะไรอย่างเงี้ยที่มีติดบ้านไว้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรที่ต้องคอนเซิร์นบางคนไม่คอนเซิร์นเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ห้ามว่าต้องมีเซ็กส์คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือใครโสดก็มันไม่จำเป็นนะอยู่คนมีแบบ multiple partner อะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือระวังนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบพวก STD อะไรเงี้ยครับแค่นั้นแหละใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะตรงนี้เลยแล้วก็ฝากไปติดตามด้วยค่ะฝากผลงานฝากอะไรได้เลยค่ะได้เลยครับก็ตอนนี้เพิ่งย้ายมาอยู่ที่ Love East นะครับยังไงก็ฝากผลงานด้วยแล้วก็จริงๆเพิ่งปล่อยเพลงออกไปชื่อเพลงขอบคุณที่เคยใจร้ายกับฉันปล่อยเมื่อปลายปีที่แล้วขอบคุณทุกคนที่เคยเข้ามาใจร้ายกับฉันขอบคุณนะที่เข้ามาและเลือกผ่านไปจากฉันก็เดี๋ยวมีนานี้ก็จะมีซิงเกิลใหม่ด้วยก็ฝากฟังเพลงต่อๆไปด้วยที่ Love East ครับค่ะนี่นะคะตรงนี้เลยไปตามได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะแอนบาย ใครที่จะมาฟีดกับเราอ่ะในวงการอ่ะมันยากมากพี่หาในวงการเลยเหรอพี่เอาจริงพี่ไม่เคยได้ใครในวงการเลยนะหนูก็เหมือนกันนะมันมีบางคนไม่เอ่ยชื่อว่าเขาไม่ได้เอาแต่ว่าโอเคเราก็ชิมไม่ได้ถึงขนาดว่าทานกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนเดียวจริงคืออะไรคะอันนี้คือหนูถามเผื่อผู้ชมนะหนูไม่ได้อยากรู้เองนะชิมคืออะไรกับทานจริงคืออะไรคะชิมเขาเรียกว่าชุดเล็กก็จะแบบว่าอมเเขาเรียกว่าชุดเล็กอันเนี้ยก็จะมีบ้างแต่ว่าถึงขนาดว่า actually แบบ